สวัสดีครับ Enlist Tech Channel นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น Power and Energy Logger นะครับของ Schwinn โมเดล PEL 103นะครับว่าเขามีรายละเอียดยังไงใช้งานยังไงนะครับลองติดตามมาดูกันครับผม PL 103นะครับเขาเป็น Power and Energy Logger อย่างที่ได้เกริ่นไว้นะครับโดยแบรนด์ของ Schwinn Anu เนี่ยเป็นแบรนด์ของทางฝรั่งเศสเขานะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลพารามิเตอร์ทางไฟฟ้านะครับประโยชน์ของเขาก็คือจุดประสงค์นั้นเลยนะครับลักษณะของการออกแบบของตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็นลักษณะแบบพกพาได้นะครับมีน้ำหนักเนี่ยเบามากผมจับไอตัวพวกเครื่อง power blocker มาหลายยี่ห้อแล้วแต่ผมชอบตัวนี้ตรงในเรื่องของขนาดของมันนะครับน้ำหนักของมันทำให้เราพกพาสะดวกนะครับไม่ต้องเวลาเราเข้าไปในหน้างานเนี่ยไม่ต้องแบกอุปกรณ์หนักๆเข้าไปนะครับขนาดมันค่อนข้างจะกระทัดรัดเนี่ยลองเทียบกับฝ่ามือดูก็นะครับก็ถือง่ายๆอยู่ในมือแบบนี้นะครับตัว PEL 103ก็คือโมเดลของเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชูวินนะครับทำตัวนี้ออกมาเป็นซีรีส์นะครับซึ่งไล่มาตั้งแต่ PEL เป็นซีรีส์100นะซีรีส์100ซึ่งตัว PEL เนี่ยมี PL 102 103 04นะครับจนถึง06ซึ่งในแต่ละตัวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ตัวที่ให้ผมให้สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็น PL 102ก็จะไม่มีจอดิสเพย์ตรงนี้เลยนะครับแต่103ก็จะมีเจ้าจอดิสเพย์มาให้เราเวลาเซตค่าต่างๆให้เรามองเห็นสื่อสารกับมันนิดนึงทีนี้ก็เลยมีคำถามว่าแล้วถ้างั้น PEL 102มันจะใช้งานได้ยังไงในเมื่อเรามองไม่เห็นหน้าจอในการเข้าไปเซตค่าอะไรต่างๆเข้าเลยนะครับคำตอบก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีระบบบลูทูธนะครับเป็นระบบบลูทูธซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นอุปกรณ์สมัยที่เขาเรียกว่าอะไรทันสมัยทันยุคทันสมัยนะคือมีระบบบลูทูธนะครับเราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันของตัว PL เนี่ยมาสามารถสื่อสารกับเขานะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไอ้เจ้ารุ่น102เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีจอดิสเพย์เพราะเนื่องจากเมื่อเราลิงก์เข้าไปกับระบบแล้วเนี่ยบลูทูธมันเชื่อมโยงกับสมาร์ทโฟนของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอตัวหน้าจอการเซตติ้งค่าต่างๆเนี่ยจะไปอยู่บนสมาร์ทโฟนของเราแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย103ก็จะเพิ่มฟังก์ชันเข้ามานิดนึงในการที่จะสื่อสารกับเขาผ่านหน้าจอก็คือ2 ทางนะครับสามารถเซตได้ทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็สามารถเข้าไปเซตค่าได้ทั้งตัวที่หน้าจอดิสเพย์เขานะครับแต่จากประสบการณ์การใช้งานของผมนะผมมีความคิดว่าการเซตที่ตัวหน้าจอไม่สะดวกเท่าการเซตผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเพราะว่าการเข้าไปกดปุ่มอะไรต่างๆรู้สึกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยจากที่เคยใช้มันใช้งานง่ายกว่านะครับมันใช้งานง่ายกว่ากับการกดปุ่มที่เขาให้มาแล้วก็สมาร์ทโฟนนั้นมีหน้าจอที่หลากหลายกว่ามีกราฟในเรื่องของการปั่นเฟสของแรงดันอะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีลูกเล่นมากกว่านะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยหน้าจอตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวลองกด power เข้าไปดูครับขออนุญาตเสียบ power เข้าไปนิดนึงนะครับเพราะพอดีแบตมันน้อยในส่วนของตัวไหนๆก็พูดถึงเรื่องของตัว power แล้วนะครับก็คือ
จะพูดในรายละเอียดนิดนึงตัว power เนี่ยถ้าที่เราดูเนี่ยมันจะมีอยู่ลักษณะ3ลักษณะนะครับก็คือคล้ายๆกับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับก็คือเขาจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวของเขานะครับซึ่งจากที่ผมเคยทดสอบนะเขามีความสามารถในการที่จะอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะครับเบื้องต้นเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับหลังจากชาร์จเต็มนะเกือบ2ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานจากภายนอกใช้พลังงานของตัวแบตเตอรี่เขานะครับวิธีที่2นะครับก็คือเราเสียบปลั๊ก power 220 โวลต์นะครับจากปลั๊กไฟบ้านทั่วๆไปเนี่ยเสียบเข้านะครับก็เป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ยเดี๋ยวแนะนำตัวอะแดปเตอร์ไปเลยแล้วกันนะครับก็คือพลังงานจากส่วนที่3วิธีที่3ดีกว่านะครับพลังงานวิธีที่3ของเขาก็คือใช้ตัวอะแดปเตอร์ของรุ่นเขาเลยนะครับเป็น power adapter for PEL 102 and 103นะครับซึ่งวิธีนี้มันเวิร์กนะครับมันเวิร์กยังไงก็คือปกติเนี่ยเวลาผมใช้พวกเครื่องมือวัดพลังงานต่างๆเวลาเข้าไปที่หน้างานนะครับจะพบปัญหาว่าเราจะต้องไปหาพวกปลั๊กพ่วงยาวๆมาต่อเพื่อเสียบเป็นปลั๊กพลังงานแบบนี้นะครับให้กับตัวพวกเครื่องมือวัดนะครับแต่เจ้าตัว Juwin PEL 103เนี่ยมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งผมถือว่ามันเวิร์กมากนะก็คือการใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับของมันเนี่ยเสียบเข้าไปในส่วนของโวลเตจนะครับ V1 V2 V3 เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะโอเคแล้วเอาตัวจ่าย power เนี่ยเสียบเข้าไปแทนนะครับเราเอาตัวนี้ตัว power ของที่เราจ่าย220โวลต์ปกติเนี่ยเสียบเข้าไปตัวนี้แทนปั๊บจากนั้นนะครับไอตัวคีบโวลเตจของเราเนี่ยที่เป็นปากจระเข้เนี่ย V1 V2 V3 นิวตันเนี่ยเราจะทำหน้าที่เสียบที่แรงดันตามเฟสที่เราต้องการที่จะวัดนะครับถ้าเป็นระบบที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันก็เป็นเฟส A เฟส B เฟส C แล้วก็นิวตันลักษณะอย่างนั้นนะครับหรือจะเป็นระบบ RST อะไรก็ตามแล้วแต่ที่เราจะเรียกนะฮะ RST นิวตันพอเราคีบเสร็จปั๊บพลังงานจากตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะเข้ามาจ่ายที่ระบบ power ตัวนี้เลยเป็นพลังงานให้กับตัวเครื่องมือวัดเลยถามว่ามันดียังไงข้อดีมากๆเลยนะครับก็คือ1การที่เราต้องไปเสียบปลั๊กนะครับมาจ่ายพลังงานให้มันเนี่ยทำให้มีความเสี่ยงในการที่ปลั๊กจะหลุดจะมีคนมาเตะปลั๊กแล้วหลุดไปนะครับจะมีเหตุต่างๆมากมายนะครับปลั๊กหลวมอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้มันเกิดการที่เราช่วงระยะเวลาที่เรากำลังเก็บข้อมูลอยู่เนี่ยมันล้มเหลวไปนะครับแต่พอมีอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับเสียบเข้าไปปั๊บแล้วด้านบนเนี่ยเป็น V1 V2 V3 นิวตันไปเสียบกับระบบไฟฟ้า3เฟส4สายของเรานะหรือถ้าไม่ใช่3เฟส4สายเป็นระบบ3เฟส3สายตัวมันก็สามารถที่จะเอาพลังงานมาใช้ได้นะครับเพราะตัวนี้มันเป็น universal power อยู่แล้วมันสามารถปรับพลังงานได้หลากหลายรูปแบบก็เป็นพลังงานจ่ายให้มันเพราะฉะนั้นเมื่อมันออกแบบมาในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะลดความเสี่ยงในการที่เราจะต้องไปเสียบปลั๊กพ่วงมาจ่ายพลังงานให้กับตัวเครื่องมือวัดนะครับจะลดความเสี่ยงที่ปลั๊กมันจะหลุดไปในระหว่างทางโอเคขอยัดเอาออกก่อนนะครับเพื่อเสียบไฟ220โวลต์ระบบไฟบ้านเข้าไปก่อนเพราะเนื่องจากตอนนี้แบตเตอรี่มันมีไม่เยอะ
โอเคนะครับทีนี้มีอะไรที่ต้องพูดกับเกี่ยวกับ PEL อีกโอเคแนะนำในเรื่องของการเสียบตัวอุปกรณ์นะครับในการที่เราจะไปคีบวัดนะครับไปคีบเพื่อวัดแรงดันวัดกระแสออกมานะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นตัวปากจิ้งจกนะครับเป็นตัวปากจิ้งจกที่เราจะไปคีบที่ระบบ3เฟส4สายของเราหรือว่าถ้าเป็น3เฟส3สายเราก็ใช้แค่3เส้นนะครับเอาออกไปเส้นหนึ่งนะครับถ้าเป็นระบบ3เฟส4สายเราก็เอาแดงนะครับแดงดำน้ำเงินพอดีต้องบอกนิดนึงว่ายุโรปนะครับเขาจะใช้มาตรฐานสีแตกต่างจากบ้านเรานิดหนึ่งก็คือยุโรปเนี่ยเขาจะใช้แดงดำแล้วก็น้ำเงินนะครับเป็นเฟส A เฟส B เฟส C ในบ้านเราเนี่ยนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาตรฐานเราก็จะใช้แดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะครับแดงเหลืองน้ำเงินนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลดำเทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่เป็นไรก็เพียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าปัจจุบันนะครับมาตรฐานสีมันเป็นยังไงเราก็คีบให้ตรงแค่นั้นเองนะครับแล้วมีนิวตันถ้าเป็นระบบที่มีนิวตันเพิ่มเราก็คีบนิวตันเพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งของสายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปตามสีของเฟสนะครับตามสีของเฟสแบบนี้นะก็คือ V1 ก็คีบสีแดงไปนะครับ V2 เรากำหนดให้เป็นอันนี้มาร์กอาจจะไม่ตรงนะเดี๋ยวต้องไปแก้ไขมาร์กนิดนึงแต่ให้เข้าใจว่ามันเป็น V2 นะครับแล้วก็น้ำเงินนะครับน้ำเงินเป็นแบบนี้ก็จะเป็น V1 V2 V3 แล้วก็ถ้ามีนิวตันก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งแบบนี้ในเรื่องของสีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปแก้มาร์กให้มันตรงให้มันเข้าใจง่ายนิดหนึ่งแต่พอดีตัวนี้มาร์กมันมาร์กมาอย่างนี้นะครับมาร์กมาอย่างนี้แต่เวลาเราเอาไปคีบเราก็ต้องคีบให้ตรงนะครับก็คือแดงเป็นเฟส A นะครับขาวเป็นเฟส B น้ำเงินเป็นเฟส C เขียวเป็นนิวตันอะไรก็ตามแต่ถ้างงก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการไปแก้ไขมาร์กนิดนึงนะครับแล้วถ้าในกรณีที่เป็นแบบเมื่อกี้ล่ะก็คือที่เราใช้ซ็อกเก็ตเป็นอะแดปเตอร์พลังงานของมันนะครับมันก็จะเสียบแบบนี้ลงไปแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับส่วนตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปแทน power 220 โวลต์ของเรานะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเราก็เอาสีตรงนี้มาเสียบให้ตรงนะครับมันเป็นแค่สีนะครับเรามาร์กสีให้มันตรงกับเฟสเวลาเราไปคีบก็คือเป็นอันใช้ได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาด้านที่เป็นด้านปากจิ้งจกไปทำการคีบกับระบบนะครับซึ่งในการคีบกับระบบเนี่ยถ้าให้ปลอดภัยก็แนะนำให้มีการตัดไฟก่อนแต่ในบางครั้งก็ต้องเข้าใจว่าหน้างานอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องรันระบบอย่างต่อเนื่องไม่สามารถที่จะตัดไฟได้ผมมีคลิปอยู่ตัวหนึ่งเกี่ยวกับการคล้องวัดเครื่อง power analyzer นะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ด้านบนคลิปนะครับลองไปย้อนดูก็คือจะต้องมีความปลอดภัยในเรื่องการใช้อุปกรณ์เซฟตี้ถุงมืออะไรต่างๆต้องปลอดภัยนะครับเสื้อผ้าอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันต่างๆต้องพร้อมเพราะว่าการติดตั้งเครื่อง power ในขณะที่โหลดกำลังทำงานเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงนะจะต้องทำงานอย่างปลอดภัยนะครับทีนี้ไอตัวพอเราคีบแรงดันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งจะทำหน้าที่ในการวัดกระแสนะครับ
ตัวนั้นก็คือ CT นะครับ CT หน้าตาแบบนี้นะครับ CT หน้าตาแบบนี้3เฟสนะครับก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือเราใช้มาร์กคือแดงเป็นเฟส A ดำเป็นเฟส B น้ำเงินเป็นเฟส T นะครับหรือว่าจะใช้เป็น RST อะไรก็แล้วแต่เรียกนะครับแต่ในส่วนของCT เนี่ยจะมีแค่3